จิหนึ่งในเรนเจอร์คู่เทพจากคาราโบเดสแอคเคาท์ที่มีระยะสกิลไกลถึง520จุดจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างสวัสดีครับผมไมโครนอชแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังผ่านครบรอบ12ปีเข้าสู่เดือนคาราโบเมษายนเดสแอคเคาท์อย่างเต็มรูปแบบกับการมาของคู่เทพเจ้าโซจิสายไวพริบธาตุน้ำตัวนี้ครับตัวเกมให้สเตตัสมาค่อนข้างที่จะสูงเลยพลังโจมตีรวมอยู่ที่3ล้านนะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่5ล้าน6นะครับความเร็วในการโจมตี145ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วความเร็วในการเคลื่อนที่82ครับถือว่าแอบช้าไปเล็กน้อยแต่ว่ายังอยู่ในโซนที่ยอมรับได้อยู่ครับและระยะยืนของเขา395จุดหรือประมาณ400จุดนั่นเองเนาะแล้วก็อัตราการใช้สกิลครับ2สกิลเท่ากันเลย 30% นะครับโดยคูลดาวน์สกิล1จะอยู่ที่12วิและเป็นสกิลบัฟกว้าง360จุดนั่นเองเนาะส่วนสกิลที่2ครับเป็นสกิลดาเมจที่เราสนใจกันเป็นหลักครับคูลดาวน์อยู่ที่7วินาทีเท่านั้นและกว้าง400จุดนั่นเองเนาะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ในตอนเกินครั้งแรกพี่บอกว่ามันกว้าง520จุดไงทำไมเหลือเพียงแค่400จุดล่ะก็สกิลบัฟของมันครับมีบัฟเพิ่มความกว้างสกิลเท่ากับอาเนียเลยคือ 30% นั่นเองเนาะพอบวกกับ400จุดเข้าไปมันก็เลยยิงดาเมจได้กว้างถึง520จุดนั่นเองนะครับส่วนหลบสกิลไม่ให้มาเลยครับตามปกติของสายไวพริบเนาะตั้งสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% นะครับแม่นยำสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% ตามปกติของร่างไฮเปอร์คูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กและแร่ธาตุเรนเจอร์ครับ 1,300 เท่านั้นเองครับถือว่าใช้แร่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับผมและไหนมาดูสกิลกันหน่อยดีกว่าสำหรับสกิลบัฟที่1ครับโดบนะครับผมบัฟเพิ่มระยะโจมตีอีก 20% แล้วก็บัฟเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกอีก 30% นั่นเองครับถือว่าเป็นบัฟที่ดีทั้ง2อันเลยนั่นเองครับเข้ากับเมตายืนไกลในปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมส่วนสกิลที่2ครับเป็นดาเมจ45เท่าครับพร้อมกับทะลุอมตะยังไม่พอมีป่วนใบอีก6วินาทีและมีดีบัฟลดหลบอีก 60% นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ลดต้านแต่อย่างใดนั่นเองนะครับโดยรวมถือว่าสกิลบัฟและสกิลดาเมจดูดีมากๆครับสำหรับการใช้งานจริงซึ่งความสามารถบังคับในรอบนี้เป็นบัฟกลุ่มเพิ่มพลังชีวิตนั่นเองนะครับส่วนความสามารถไฮเปอร์ครับเป็นโครนเพื่อน plus นั่นเองนะครับโอกาสการติดใน PVP สูงถึง 50% เนาะแล้วก็ความสามารถ9ดาวมีเลือก3อย่างครับเป็น P คีบ2การหยุดเวลา5วิแล้วก็การลำนำที่สุดก็คงจะเป็นการหยุดเวลา5วิอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมส่วนระบบพรสวรรค์ของเจ้าโซจินะครับสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1ก็คือในระหว่างการต่อสู้จะเพิ่มดาเมจสกิลเข้าไปอีก 1,500% จากปกติ 4,500 กลายเป็น 6,000% หรือว่า 60 เท่านั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขการติดบัฟนี้คือหากโซจิทำการออกสกิลดาเมจและโจมตีใส่ศัตรูเมื่อไหร่นะครับที่ติดสถานะใบ้อยู่ศัตรูก็จะโดนดาเมจรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งพรสวรรค์นี้จะมีโอกาสการติดคือ 100% นั่นเองเนาะเพราะว่าตัวเกมไม่ได้เขียนระบุเอาไว้ว่ามากหรือน้อยตามปกติที่ควรจะเป็นนั่นเองครับก็เหมือนกับเจ้าเดนจินั่นเองเนาะหากผ่านเงื่อนไขการติดเมื่อไหร่ก็คือติดทันที 100% นั่นเองนะครับและไม่มีคูลดาวน์การติดด้วยเองเนาะหากโจมตีใส่ตัวใบ้ด้วยสกิลเมื่อไหร่ก็ดาเมจเพิ่มขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมส่วนระบบพรสวรรค์ขั้นอื่นครับไม่ว่าจะเป็นขั้น2ขั้น3และ4ก็เป็นเพิ่มอัตราใช้สกิลเพิ่มพลังชีวิตและเพิ่มเวทโจมตีเท่านั้นนั่นเองและเกียร์ที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนชิ้น1ครับปืนของแซลลี่พลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดนแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับแว่นตาของชิมปาจิพลังชีวิตหลบสกิลลดและออปชั่น4เลือกอัปเกรดธาตุปิดท้ายด้วยที่คาดหัวแดง12ปีครับหลบสกิลลดแร่และเจาะทักษะครับออปชั่น4เลือกลดแร่นั่นเองเนาะทำให้เซตัสณตอนนี้เป็นหลบ100ต้านไม่มีเลยนะครับลดคูลดาวน์2จุดและลดแร่3จุดพร้อมกับมีเจาะทักษะกับอัปเกรดธาตุนั่นเองการไม่รอช้าครับมาเทสที่ด่าน396ตีบอลนกนิดนึงนกคิดว่าน่าจะดอกเดียวบินอยู่แล้วนั่นเองครับเมื่อใส่อัปเกรดธาตุนะครับผมมาปล่อยศัตรูเดินมากันนิดนึงนะครับจากนั้นปล่อยไปเลยครับโซจิเดินค่อนข้างช้าเล็กน้อยครับแล้วก็บัฟติดหัวค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะผมเข้าตำแหน่งบัฟอีก1ครั้งครับจากนั้นออกสกิลเลยทีและรวดเร็วมากๆครับกระโดดเหยียบหัวบอลนกทันควันนั่นเองโอ้โหและทีเดียวแตกตามที่คาดเอาไว้เลยนั่นเองและจากนั้นครับผมมาเทสค่าแฝงหลบในตัวของโซจิกันหน่อยนะครับว่ามีมากขนาดไหนในโคโรโบรอบนี้เองเนาะให้ศัตรูเดินมาประชิดป้อมนิดนึงนะครับแล้วก็ปล่อยโซจิมาเลยมันจะได้ไม่ออกสกิลดาเมจนั่นเองยังไงดีฟาดไปรอบแรกขึ้นพลาดอยู่ครับสวยอยู่แล้วบอลนกรอบที่2ออกสกิลมาแล้วยังคงพลาดรัวๆอยู่ครับผมแต่โดนตีปกติเข้านะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัวของหลบหลีกเลยนั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วมันอาจจะตายเพราะโดนตีปกติก่อนก็ได้นั่นเองครับแต่ว่าเรื่องหลบสกิลนี่พลาดรัวๆอยู่ครับบอลนกตีไป3ทียังไม่โดนเลยนะผมรอบที่4ยังขึ้นพลาดอยู่เอาเรื่องจัดรอบที่5ยังคงพลาดอยู่ครับผมโอ้โหเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย
โอ้โหหลบเก่งใช้ได้เลยว่ะเป็นไงพลาดรัวครับผมนี่ขนาดไม่มีหลบสกิลแน่นอนที่เราจะต้องใส่มาเพิ่มเติมอีกนะครับผมถัดมาครับผมมาเทสเรื่องความแม่นยำสกิลในตัวมันกันหน่อยว่ามีสูงขนาดไหนในโคโรโบรอบนี้เองครับปล่อยเจ้าโซจิออกไปเลยครับผมบัฟหน้าป้อมไปก่อน1ครั้งเนาะจากนั้นตีปกติอีกแล้วไม่ค่อยออกสกิลนี่คือเรื่องใหญ่เจ้าปัญหาของเจ้าโซจิและออกสกิลเรียบร้อยครับผมโอ้โหโคตรแม่นนะแม่นพอสมควรเลยนะครับและจะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีการข้ามกลุ่มหลังแต่อย่างใดเพราะว่าสกิลมันกว้างมากพออยู่แล้วนั่นเองเนาะตัวแรกเมื่อกี้ชุดแรกที่โดนดาเมจไปยังคงขึ้นว่าพลาดอยู่นะครับแปลว่าโดนทุกตัวทุกตำแหน่งนั่นเองเนาะตั้งแต่ตัวแรกระยะ0จนถึงระยะสกิลมัน400จุดนั่นเองครับยกเว้นได้รับบัฟก็จะเป็น520จุดนั่นเองสุดท้ายมาเทด่าน444กับบอสแลบกันนิดนึงว่าสกิลดาเมจมันรุนแรงขนาดไหนนั่นเองเนาะเวอร์ชันใส่อัปเกรดท่านและเจาะทักษะพร้อมกันโดนไปแล้ว1ดอกครับติดลูกไฟบนหัวบอลเนาะแสดงว่าลดหลบสกิลเรียบร้อยแล้วเองครับปล่อยตัวถัดมาดอกที่2หน่อยได้ไหมขออีก1ดอกเท่านั้นบอสจะตายเลยหรือเปล่าเมื่อมีเจาะทักษะ2ทีนะครับผมและยังไงดีขออีกดอกหนึ่งเรียบร้อยครับผม2ทีแตกนะครับเอาเรื่องลำดับถัดมาจับมา PVP 1 ต่อ 1ครับโดยตัวแรกเริ่มมาจากเรนเจอร์ไหวพริบธาตุไฟก่อนอย่างเจ้าชิอองนั่นเองนะครับผมใส่ทั้งโดนแน่นอนโนใส่หลบ100ต้านครึ่งหนึ่งครับมีเจาะทักษะมีอัปเกรดธาตุและเช่นเคยครับเอาอนุบิตมารับจรวดปล่อยไปแล้ว1ครั้งนะผมไม่ต้องปล่อยเพิ่มเพราะว่าโซจิมีโคนเพื่อนนะผมปล่อยอนุบิตมารัวจัดเลยอาจจะทำให้ชิอองข้ามหลังมาตีเจ้าโซจิตายก่อนหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าลงดาเมจไปแล้วชิอองหายเรียบหมดเลยเอาเรื่องจัดโอ้โหรุนแรงแล้วก็โดนแม่นด้วยนะครับผมเอาเรื่องครับผมตีโดนป้อมเรียบร้อยครับชิอองไม่ต้องเล่นนะผมจังหวะนี้สมกับที่ชนะทางธาตุนะผมเป็นธาตุน้ำนั่นเองลำดับถัดมาคู่ที่2ครับผมยังคงเป็นไหวพริบธาตุไฟอยู่แต่เป็นเจ้าจินซีกันนั่นเองนะครับผมใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่ทั้งเจาะทักษะนั่นเองเนาะและเป็นร่างไฮเปอร์แม็กเหมือนกันด้วยไม่มีพรสวรรค์เหมือนกันอีกไหนมาดูซิว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรนะครับผมนะบอกได้เลยว่าในระดับเดียวกันเลยนะครับกับเจ้าจินซีตอนนี้นะเพราะว่าพรก็ไม่มีเหมือนกันร่างก็ไฮเปอร์แม็กเท่ากันด้วยนะครับดูซิจะสูสีหรือเปล่าหรือว่าเราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบจากท่าที่ชนะทางนั่นเองนะครับเหมือนจินซีจะบัฟอมตะรัวๆนะทำให้ตัวของโซจิตีไม่เข้าจากการตีปกติเนาะแต่ว่าถ้าตีโดนก็คือทีเดียวบินเหมือนกันนะครับและลงดาเมจไปเปรี้ยงเดียวจอดเหมือนกันเอาเรื่องอยู่โอเคศัตรูพัดมานะครับผมแล้วก็รอเวลาเราจะไม่กดไอเทมแล้วกันกดอมตะให้นิดนึงนะครับกดอมตะให้นิดนึงเนาะโอเคปล่อยมาครับผมสวนจินซีดอกเดียวไปหมดแผงเลยว่ะเอาเรื่องจัดนะก็ในระดับเดียวกันกับที่ไม่มีพรแล้วก็ไฮเปอร์แมกโนธาตุน้ำก็ต้องน่าจะชนะได้อยู่แล้วล่ะต่อมาครับจะมาเจอกับไหวพริบธาตุไม้กันบ้างอย่างเจ้ารูเดียสนะครับผมใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่ทั้งโดนแน่นอนแล้วก็มีเจาะทักษะนั่นเองคราวนี้เราแพ้ทางธาตุแบบเต็มดูซิว่าจะรอดไปได้สักกี่น้ำกันเชียวเพราะว่าโซจิมันก็ไม่ได้ถึกอยู่แล้วนะครับสายไหวพริบเนาะยังไงซีรูเดียสยิงสว่านมายังไม่โดนครับผมยังคงหลบได้อยู่โอ้โหเรื่องแฝงหลบนี่ยกนิ้วให้จริงๆนะโคโรโบรอบนี้เหมือนจะเป็นแฝงหลบกันเป็นหลักนั่นเองนะครับผมหลบค่อนข้างที่จะเก่งแต่ถ้าหลบไม่ได้คือตายทันทีเหมือนกันแต่ว่ายืนรอดเยอะอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปรูเดียสยิงข้ามมาขึ้นพาดรัวๆอยู่ครับสำหรับโซจิไม่ธรรมดาแต่โซจิสวนกลับไปก็ไม่ตายในดอกเดียวเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าแพ้ทางธาตุนั่นเองนะเอายังไงดีรูเดียจะยิงตายได้ไหมครับวันนี้เหมือนจะติดอนูบิสอยู่ครับผมข้ามหลังมาไม่โดนนะครับแล้วก็ถ้าโดนคือแตกหมดแผงเลยเหมือนกันนะก็สมกับเป็นธาตุน้ำที่แพ้ทางธาตุแล้วล่ะจากนั้นคู่ถัดมาผมตามมาด้วยไหวพริบธาตุน้ำของเจ้าคางูระนั่นเองโนเกียใส่ก็หลบ100นะครับผมมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนนั่นเองไหนดูซิเสมอทางธาตุกันแล้วจะเป็นอย่างไรครับสำหรับเจ้าโซจิเนาะเราดูแพ้ทางธาตุไปแล้วดูชนะทางธาตุไปแล้วนะครับส่วนคางูระนี่ตีข้างแรงแล้วโดนดอกเดียวยังไงก็บินแน่นอนสำหรับเจ้าโซจิแต่ว่าตัวที่หลบได้เหมือนจะค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วโซจิออกสกิลสวนบ้างไหมออกไปแล้ว1ดอกนะครับผมโดนไม่ว่าเมื่อกี้นี้ไม่ทันมองนะแล้วยังไงต่อดีโซจิตีปกติกันเป็นหลักเลยครับผมนี่แหละปัญหาการใช้งานจริงๆอันนี้เห็นชัดมากว่าไม่ค่อยได้ออกสกิลนั่นเองนะครับผมส่วนใหญ่จะบัฟแล้วก็ตีปกติออกสกิลน้อยมากนั่นเองเวลาไม่ใส่อัตราการใช้สกิลก็สำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ถัดมาครับจับมาเจอกับเรนเจอร์ไหวพริบแสงกันบ้างอย่างบาวร็อกนั่นเองเนาะใส่โดยแน่นอนN% ดาเมจนะครับแล้วก็มี
อัปเกรดท่านะครับแต่ไม่ได้ใส่จอทักษะไหนดูซิว่าโซจิจะจัดการบาวร็อกในดอกเดียวได้เลยหรือเปล่านั่นเองนะครับและบาวร็อกจะสวนโซจิแล้วเป็นอย่างไรลงดาเมจตู้ส่วนใหญ่หลบได้อุ๊ยโอ้โหพอลง 2-3 ทีนี่หลบไม่ได้เลยนะครับผมตายหมดทีมแล้วยังไงดีโซจิสวนบ้างแตกเหมือนกันนะผมเอาเรื่องนะอมตะไปก่อนโอเคสูสีอยู่ครับนะถ้าเสมอทางกันใช้ได้เหมือนกับตีคางูระเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละเนาะแต่ว่าก็ดูเหมือนจะไม่ได้แม่นจ๋ามากนะพวกบาวร็อกนี่ยังหลบค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกันนะครับผมแม่นในระดับกลางค่อนไปทางสูงแล้วกันเนาะยังไม่ได้แม่นเวอร์ขนาดนั้นและถัดมาก็ต้องตามด้วยมืดอย่างเจ้าบอสมืดนอกกฎหมายครับใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดท่าใส่ทั้งเจาะทักษะไหนดูซิโซจิจะพอต่อกรได้หรือเปล่าสำหรับบอสมืดที่แว่นเป็นฝ้าและยิงไม่ค่อยแม่นนะครับผมและประกอบกับการที่ตัวมันหลบค่อนข้างเก่งจะรอดปลอดภัยได้เยอะไหมเอาโอเคโดนตัวเดียวเองนะเนี่ยโอ้โหบอสมืดยิงนี่โดนทีละ1ตัวเท่านั้นนะครับเมื่อกี้บาร็อกยิง1ทีนี่ยังหายกฝูงอยู่เลยนะโอ้โหบอสมืดนี่แว่นขึ้นฟ้าจริงๆนะครับผมและโซจิเมื่อกี้สวนกลับไปบอสมืดก็มีตายเห็นอยู่นะออกสกิลหน่อยสิดาเมจหน่อยโซจิเอ๋ยโซจิยังยืนรอดปลอดภัยได้เล่นหลายจังหวะอยู่เหมือนกันครับแต่สุดท้ายพอบอสมืดออกมาเยอะๆก็ไม่ไหวจะเคลียร์อยู่ดีลำดับต่อมาครับเปลี่ยนเป็นสายว่องไวกันบ้างเริ่มจากธาตุไฟอย่างเจ้า Power ก่อนเลยนะครับใส่ทั้งโดนแน่นอน N% Damage เนาะอัปเกรดธาตุแล้วก็เจาะทักษะไหนดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับผมเราเป็นธาตุน้ำน่าจะได้เปรียบมากกว่าเจ้า Power นะครับผมแม้จะยืนไกลในระดับเดียวกันนะและยังไงครับโซจิลงไปมีตายอยู่ครับผมโอเคสวยอยู่ครับและ Power ยังไงได้สวนกลับมามีแตกเหมือนกันครับผมด้วยดาเมจธาตุไฟนี่แหละก็อย่างว่าโนไหวพริบมันจะไปยืนตรึกได้อย่างไรนะครับและยังไงดีพายุกลับมากันก่อนเลยครับสำหรับเจ้า Power โดนประชิดหน้าป้อมอย่างรวดเร็วนั่นเองครับผมโอเคแช่แข็งมาแล้วกดอมตะไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้นะแล้วยังไงดีสวนกลับไปสวนกลับไปPower เริ่มเยอะเหมือนกันเนี่ยแอบเสียเปรียบนะครับและยังไงโอเคมีตายอยู่ครับผมใช้ได้และถัดมาครับผมตามด้วยเจอกับเรนเจอร์สายพลังเลยละกันเนาะตัวแรกเป็นธาตุไฟที่เราชนะทางกันก่อนกินโทคีครับใส่พลังชีวิต1จุดโดนแน่นอนนะพลังชีวิตเพิ่มอีก1จุดหลบ100ต้าน100ไหนดูซิว่าเจ้าโซจิจะกี่ดอกบินกันเชียวนะครับผมปล่อยมารัวๆเลยกินโทคิวิ่งมาและสตันง่ายไหมยังไม่ออกสกิลนะครับไม่เป็นไรโซจิลงไปแล้ว1ดอกยังนิ่งยังเฉยครับติดแค่ไฟบนหัวเท่านั้นนั่นเองแล้วยังไงกินโทคิสตันมาโอเคบางส่วนหลบได้ครับค่อยสมกับเป็นโคราโบแฝงหลบหน่อยนั่นเองนะดูดีอยู่นะแล้วกินโทคิแป๊บเดียวร่วงเหมือนกันนะผมแม้จะไม่ใช่ดอกเดียวก็ตามแต่ร่วงเร็วใช้ได้ครับผมสมกับที่ใส่จอรักษาและอัปเกรดธาตุจริงๆนะบวกกับชนะทางธาตุอีกแป๊บเดียวน่าจะร่วงได้แต่แปลกใจเหมือนกันที่กินโทคิยังยืนอยู่รอดได้อย่างน้อย 1-2 ครั้งกันนั่นเองครับถึงจะพ่ายแพ้ไปก็ตามแต่ยังถึกเอาเรื่องเหมือนกันแม้จะโดนเนิร์ฟมาก็ตามแต่เนาะสำหรับกินโทคิถัดมาจะมาเจอสายพลังธาตุน้ำเจ้าอักควากันบ้างเนาะคราวนี้เสมอทางธาตุบ้างนะครับซึ่งใส่เกียร์ด้านของพลังชีวิต2จุดเนาะมีโดยนอนมีหลบ100ต้าน100ครับผมปล่อยออกไปเลยครับไหนดูซิเจ้าอักควาจะยืนอยู่รอดปลอดภัยได้นานขนาดไหนหรือว่าเจ้าโซจิจะตีไม่เข้ากันนะมาโซจิออกสกิลไปแล้วครับติดไฟก่อนดอกแรกยังไม่ตายครับผมเอาแล้วไงหยุด5วิก็มาแล้วด้วยครับโซจิจะได้ออกสกิลอีกกี่ครั้งกันเชียวยังไม่มีตายครับยังติดไฟบนหัวอยู่ครับจังหวะนี้อาจจะทางด้านของมีบัฟเกราะเลือดนั่นเองเนาะทำให้รอดชีวิตได้นานมากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ไม่มีความเก่งทางด้านของชนะทางท่านเหลือแล้วด้วยครับแล้วก็ยังไงดีเนี่ยเมื่อกี้เห็นควันอะไรเหมือนจะเป็นลงศพอนุบิตนะไม่ได้มาจากโซจินะครับและยังไงดีโอ้โหเหมือนจะยังตีไม่เข้าโซจิมันตีปกติเยอะเหลือเกินว่าออกสกิลบ้างเถอะพี่นะไอกองหลังที่ไม่โดนใบจากอควาเนี่ยนะครับยังมีตัวที่หลุดรอดอยู่แต่มันไม่ออกสกิลเลยว่ะโอเคเริ่มมีออกสกิลบ้างครับผมแต่ว่ายังติดไฟบนหัวเฉยๆแต่ติดเยอะด้วยนะครับมีตายเห็นเกิดขึ้นแล้วครับผมนะก็ไม่เยอะนะจำนวนครั้งในการตีแต่ว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะออกสกิล1ครั้งนั่นเองนะครับผมก็เลยเป็นปัญหาของเจ้าโซจินี่แหละและมาปิดท้ายที่สายพลังธาตุไม้ของเจ้ายอฟอร์เจอร์ที่นิยมใช้ในเมตาปัจจุบันกันนะครับใส่ทั้งโดนแน่นอนมีพลังชีวิต2จุด3จุดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพรสวรรค์ตันนะครับผมแล้วก็หลบ100ต้าน100ไหนดูซิว่าเราแพ้ทางธาตุเนี่ยจะยิงเข้าได้บ้างหรือเปล่านะครับผมนะแอบคาดหวังเล็กๆว่าจะพอกำจัดยอได้บ้างถึงจะใช้เวลานานก็ตามแต่
นะแต่ถ้าทางจะยากอยู่นะเพราะว่าโซจิมันไม่เคยออกสกิลเนาะน่าจะต้องยืนกันเป็นวันแล้วก็แถมโดนหยุด5 วิด้วยอาจจะต้องเป็น9 ดาวแม็กที่ใส่กันหยุด5 วิมานะครับถึงจะพอต่อกรกับเจ้ายอได้นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้แต่ยื้อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เหลือตัวน้อยนิดด้วยครับเพราะว่าเจ้า power ไม่ใช่เจ้ายอเนี่ยมันออกสกิล40เท่านะครับผมเจ้าโซจิก็แตกได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ใส่ต้านสกิลมันเลยนะครับผมสายพลังก็ตีเข้าได้เหมือนกันนั่นเองครับสำหรับดาเมจของเขาที่อาจจะไม่ได้แรงมากนักนะคราวนี้มาลอง PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าในลีกระดับมาสเตอร์2ช่วงต้นสัปดาห์นั่นเองนะครับผมทีมที่เราจะไปเจอก็ขอไม่มีตัวบินโอเคทีมนี้เลยละกันนะครับผมซึ่งผมจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับปกติผมใช้เป็นเมกูมินเนาะเพื่อเพิ่มหยุด5 วิให้ติดได้เร็วมากขึ้นศัตรูจะได้ปล่อยตัวน้อยลงเราก็เลยเอาออกไปนะครับแล้วก็ใส่โซจิมาเพิ่มเติมเนาะช่วยทำดาเมจให้กับทีมของเราเองไม่รู้ว่าจะได้ทำจริงหรือเปล่านะครับผมผลจากการที่มันไม่ค่อยออกสกิลนั่นเองนะครับมาลองดูละกันครับผมหวังว่าเพื่อร่วมทีมจะช่วยให้มันได้เล่นมากยิ่งขึ้นเนาะมาปล่อยมันเลยครับผมโซจิจะได้ยืนรอดบ้างไหมนะครับคิดว่าน่าจะรอดอยู่เนาะแต่ว่าเหมือนจะโดนสตันอยู่นะครับแต่ว่ายังหลบได้ดีอยู่เนาะไอตัวที่ปล่อยออกมาแล้ว1ตัวนั้นนะครับผมแล้วยังไงต่อดีออโต้เลยดีไหมออโต้ได้นะครับผมไหนดูซิสังเกตโซจิกันหน่อยว่าจะได้เล่นบ้างไหมนะครับตัวอื่นมันเป็น9 ดาวแม็กหมดเลยตัวมันก็เลยปล่อยช้ากว่าชาวบ้านเขานิดหน่อยนะครับเพราะเป็นเพียงแค่ไฮเปอร์แม็กเนาะแม้จะมีบัฟประจำเดือนช่วยอยู่ก็ตามแต่นะแล้วยังไงดีอมตะไปก่อนนะครับจังหวะนี้โอเคครับผมแล้วก็ปล่อยทีมแรกกันบ้านนะครับผมโซจิเหมือนจะหายเรียบไปแล้วหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอ้โหไม่เหลือรอดเลยนะครับผมโดนพาวเวอร์บอสมืดข้ามหลังมาหายหมดนะครับผมเละออกจากหน้าป้อมปุ๊บตายทันทีเมื่อกี้นี้ยังมีตัวรอดอยู่โดนล้ำน้ำอีกโอ้โหจบกันโซจิตูนะโอ้ยตายแล้วป้อมแตกเลยโดนกระปะตีป้อมโดนลำนำนะครับเรียบร้อยเมื่อกี้นี้ไม่ได้เล่นเลยตาถัดมาตึงอยู่เหมือนกันแต่ว่าน่าจะพอให้โซจิแก้มือได้อยู่ครับมาลองดูกันดีกว่าตานี้จะเป็นอย่างไรนะปล่อยออกไปเลยครับผมวิ่งไปกินพื้นที่ก่อนสำหรับเจ้ายอปล่อยโซจิออกมา1ตัวอยู่รอดไหมยังรอดอยู่นะครับผมยืนหัวโดดบัฟหน้าป้อมอยู่นู่นนะแล้วยังไงต่อดีจะได้เล่นต่อไหมไม่ได้มองแล้วนะผมตอนนี้ผมต้องเน้นปล่อยตัวนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะแพ้เปล่าๆเอานะแล้วยังไงต่อครับผมโซจิเหมือนจะไม่รอดเลยหรือเปล่าเมื่อกี้นี้นะรอดก็เหนือจะเน้นแต่บัฟนะไม่ค่อยออกสกิลเท่าไหร่นะครับแล้วยังไงต่อดีโซจิยืนอยู่นะผมยังมีรอดอยู่หลังลูเดียสนะครับผมแวบๆนะเห็นหัวน้ำเงินอยู่แล้วก็ออกสกิลบ้างไหมวะเหมือนจะไม่ค่อยออกโอเคครับมีรูปไฟติดหัวไฟตรงข้ามอยู่เหมือนกันโอเคได้เห็นการเล่นอยู่บ้างเล็กน้อยนะผมสำหรับตานี้นะยังเหลือรอดอยู่ครับยืนอยู่ข้างสล็อตเลยนะใกล้ๆกันเลยนะครับผม400จุดยังไงดีโซจิหายไปไหนแล้ววะตายแล้วเหรอโดนบาร็อกลงเมื่อกี้นี้นะยังเหลือรอดอยู่หัว2หัวนะครับผมโอเคชนะไปตานี้บทสรุปการใช้งานเจ้าโซจิในร่างไฮเปอร์แมกโนต้องบอกได้เลยว่าสกิลบัฟที่1เขาเป็นประโยชน์อย่างมากครับแม้จะมีข้อเสียตรงที่ติดบัฟบนหัวช้านะครับผมแต่ว่ายังไงก็ได้ติดแน่นอนครับเพราะมันบัฟหน้าป้อมแล้วก็เป็นสกิลหลักของเขาด้วยเนาะเป็นประโยชน์กับทีมอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมส่วนสกิลที่2นี้ไม่ใช่สกิลหลักครับทำให้ออกสกิลค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองนะครับผมส่งผลให้ต้องใส่อัตราใช้สกิลเพิ่มช่วยแก้ตรงจุดนี้ที่เป็นข้อเสียหลักในการใช้งานเจ้าตัวนี้เลยนั่นเองครับผมทำให้เราไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพในการใช้งานสักเท่าไหร่เพราะมันมัวแต่ตีปกตินั่นเองเนาะไม่ออกสกิลสักทีนะครับอย่างไรก็ตามก็ถือได้ว่ามันเป็นสกิลที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับผมเพราะว่ามีทั้งดาเมจมีทั้งดีบัฟมีทั้งทะลุอมตะแล้วก็มีป่วนใบเข้าใหม่ด้วยครับแถมพรสวรรค์ที่ติดไม้ติดมือมานะบอกได้เลยว่าเป็นส่วนช่วยให้เจ้าโซจินี่น่าใช้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าดาเมจเพิ่มขึ้นมาเป็น 6,000% เลยทีเดียวนะครับและยิ่ง9 ดาวแม็กนี่ดาเมจรุนแรงแน่นอนครับผมแล้วถ้าให้ผมแนะนำนะครับอย่างน้อยโซจินี่ควรจะต้องพรสวรรค์ขั้นที่1เป็นอย่างต่ำนะครับแต่ว่าจากปัญหาเรื่องอัตราใช้สกิลไม่เพียงพอเนี่ยควรจะต้องปลดสัก2ขั้นเป็นอย่างต่ำหากจะใช้งานได้ดีนั่นเองนะครับผมเพราะว่าดั้งเดิมเนี่ยตัวเกมให้สเตตัสมาอยู่ที่ 30% นะครับสำหรับอัตราใช้สกิลเนาะหากเพิ่มไป 20% ก็กลายเป็น 50% นะครับและยังไม่พอเนาะเรายังมีศักยภาพให้ตีบวกได้ทุกคนอีกด้วยนะครับสำหรับหินสีม่วงนั่นเองเนาะเพิ่มอัตราสกิลอีก 25% เข้าไปนั่นเองครับทำให้อัตราใช้สกิลโดยรวมเจ้าโซจินี้นั้นจะอยู่ที่ประมาณ
75%ครับซึ่งหาทางเพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้จำเป็นต้องเปิดตามล่าหามาเก็บเอาไว้หรือเปล่านะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่ถึงขั้นบังคับว่าต้องมีทุก ID ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าควรจะมีเก็บเอาไว้อยู่บ้างเองเนาะหลักๆตอนนี้ผมให้ choose to have ไปก่อนละกันครับยังไม่ถึงขั้นนี้ to have นะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยจับมันในร่าง9ดาวแม็กแล้วมีพรสวรรค์ขั้นที่2ช่วยให้มันออกสกิลได้รัวๆมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันอาจจะเก่งกาจขึ้นแบบผิดหูผิดตาก็ได้นั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปรวบยอดกันในร่าง9ดาวแม็กพรสวรรค์มากกว่า2ละกันนั่นเองเนาะแต่เบื้องต้นถ้าหากใช้งานในร่างไฮเปอร์แม็กผมก็โอเคนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องอัตราการใช้สกิลหน่อยละกันเนาะจะได้พอแบกทีของทุกคนได้นั่นเองนะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย